สวัสดีครับผมพบกับพี่วีนะฮะวันนี้ว่าจะมาวิ่งออกกำลังกายที่บริเวณศูนย์วิจัยชาน้ำมันหรือว่าสวนชานะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้โหฝนตกนะฮะฝนตกยังไม่ตกหรอกแต่ว่าเป็นพายุนะฮะเป็นพายุแล้วก็เป็นลมที่โอ้โหพัดมาแบบว่านะรุนแรงมากนะครับผมรุนแรงมากดูต้นไม้ใบไม้แบบว่าโยกไปตามสายลมเลยทีเดียวนะครับคนก็จะเริ่มกลับกันแล้วพี่วีก็น่าจะไม่ได้วิ่งนะครับผมน่าจะเผ็บลูกเห็บนะฮะตอนนี้ฝนตกหนักแล้วก็ลูกเห็บหล่นนั่นลูกเห็บใช่ครับใช่ครับอู้เต็มไปหมดเลยฮะเป็นก้อนๆพายุลูกเห็บนะฮะไอ้ก้อนแข็งๆนั่นก้อนน้ำแข็งใช่ครับใช่เนาะใช่ครับอ๋อโอ้โหเยอะมากตอนนี้ก็หลังจากพายุพัดกระหน่ำนะครับผมเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะโอ้โหพี่บีอยู่ที่บริเวณสวนชาน้ำมันนะครับก็ดูต้นไม้หล่นไอ้ต้นไม้หักเต็มเลยนะฮะถังขยะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ล้มตรงนู้นนะครับแล้วก็ลูกเห็บเต็มเลยนะเมื่อกี้นี้ลูกเห็บเต็มเลยพี่บีก็ไปหลบที่นี่นะเต็นท์นี้ ขี่มอเตอร์ไซค์มาหลบเต็นท์นี้นะฮะกับพวกนะฮะช่วงที่รอฝนช่วงที่พายุนะฮะแล้วก็ดูกิ่งไม้หักกันระนาวเลยนะฮะแล้วที่มันน่ากลัวก็คือลูกเห็บนี่แหละลูกเห็บที่มันตกนะครับนี่ไงพี่วิก็ไปหลบตรงเต็นท์รปภข้างหน้าสวนชานะข้างหน้าสวนชาน้ำมันนะครับโอ้โหยอมรับน่ากลัวมากพายุฤดูร้อนที่นี่นะคือไม่เคยเห็นลูกเห็บก็ได้เห็นนะฮะไม่เคยเห็นพายุที่มันหนักขนาดนี้ก็ได้เห็นนะฮะต้องยอมรับว่าโอ้โหพายุฤดูร้อนที่แม่สายนี่ภาคเหนือของไทยนี่หนักมากหนักจริงๆเลยนะฮะพี่ก็โอ้โหตื่นเต้นมากแล้วก็ลมพัดแรงนะครับกิ่งไม้ก็หักเต็มเลยนะครับถังขยะนี่คือปิวว่อนเลยนะขนาดมอไซค์พี่วีขี่มานี่ก็ล้มนะฮะล้มเลยนะฮะเอาต้านแรงลมไม่ไหวต้านแรงลมไม่อยู่นะฮะโอ้โหน่ากลัวมากยังไม่ได้วิ่งเลยมาถึงปั๊บกำลังจะวิ่งไปถึงกลางตรงนั้นอะลมพัดมากระหน่ำแบบว่าโอ้โหโชคโชนมากจนแทบไม่ไหวนะครับก็ต้องหลบเข้าไปที่ป้อมรปภนะฮะวันนี้ผมไม่ได้วิ่งแล้วเพราะว่ามันก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะฮะประมาณ6 โมงกว่าแล้วนะฮะฟ้าก็เริ่มร้องนะครับถนนก็เปียกชื้นแฉะนะครับก็พี่วีก็ไปหลบตรงนั้นแหละกับผู้คนหลบพายุนะครับตอนนี้พี่วีก็อยู่ที่หน้าถนนหน้าอำเภอแม่สายนะครับผมหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับผมก็โอ้โหอยากจะบอกว่าที่นี่คือเละตุ้มเป๊ะมากไอ้โฟมต่างๆที่ทำนี่แบบว่าถูกลมพัดแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะถนนก็จะประมาณนี้นะครับผมเป็นรถอยู่ไหนมะรถเทศบาลนะครับนอนตรงนั้นเนาะ ต้องคอยหลบพายุนะฮะที่นี่แล้วก็นี่โอ้โหโฟมดูดิฮะพี่วีก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับก็โอ้โหเห็นสภาพพายุฤดูร้อนพัดถล่มแล้วนี่สุดยอดมากนะครับก็นี่ไงเศษใบไม้นะครับเศษใบไม้เศษโฟมที่ข้างบนสะพานลอยที่เป็นจัดไว้นิทรรศการสวยๆนะครับผมก็ถูกพายุพัดถล่มหมดเลยนะครับนี่ก็สภาพหลังจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะครับผมที่อำเภอแม่สายนะฮะตอนนี้พี่วิขี่มอเตอร์ไซค์ถนนที่จะมุ่งหน้าไปที่ด่านชายแดนไทยพม่านะครับบริเวณตอนนี้ก็อยู่หน้าศุลกากรแม่สายนะครับหน้าตม.แม่สายนะครับขี่มาเรื่อยๆผ่านธกส.นะครับก็จะกลับบ้านแล้วก็จะดูสภาพถนนที่หลังจากโดนพายุฤดูร้อนพัดถล่มนะฮะถนนนี่สังเกตได้เลยว่าทั้งกิ่งไม้แล้วก็ใบไม้นะฮะหล่นเกลื่อนพื้นนะครับหล่นเกลื่อนพื้นนะฮะเมื่อกี้นี่แบบว่าโอ้โหเหมือนกับว่าพี่บีอยู่ในเหตุการณ์นะบอกเลยว่าน่ากลัวมากนะเข้าใจคำว่าผู้ประสบภัยก็วันนี้แหละนะฮะเข้าใจเลยนะผู้ประสบภัยนะครับวันนี้เลยที่เข้าใจความหมายของคำนี้นะเพราะมันน่ากลัวมากน่ากลัวจริงๆนะครับตอนนี้พี่บีก็ใช้กล้อง iPhone 6 ในการถ่ายคลิปวิดีโอนะครับผมเพราะว่าปกติใช้กล้อง GoPro 7 แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาพกมือถือเครื่องเดียวนะครับเพื่อจะมาออกกำลังกายแต่ว่าบังเอิญว่าประสบภัยนะครับผมเป็นผู้ประสบภัยโดนพายุฤดูร้อนนะฮะก็ติดแงกอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับที่บริเวณป้อมยามหน้าสวนชานะครับตอนนี้ก็ออกมาได้แล้วเพราะว่าพายุก็สงบนะครับแต่ว่าพอพายุสงบ
ก็ไม่ได้สงบอย่างเดียวนะครับก็ทิ้งร่องรอยของพลังอำนาจที่เขามาพร้อมกับเขานะฮะดูดิเกลื่อนเลยนะฮะเกลื่อนเลยบอกเลยนะครับนี่ไฟดับเนี่ยรู้เลยไฟดับเห็นไหมครับถนนเส้นนี้ไฟดับหมดเลยนะครับนี่เพราะว่าหม้อแปลงระเบิดตุ้มสนั่นหวั่นไหวทั่วเมืองแม่สายเลยนะเห็นไหมไฟข้างบนก็ไฟทางก็ไม่ติดนะฮะก็ไฟดับแต่ว่าตรงนู้นไฟน่าจะติดแล้วนะฮะก็เริ่มดูผู้คนเห็นไหมฮะโอ้โหพ่อค้าแม่ขายนี่น่าสงสารมากเลยนะครับเห็นไหมเขาก็บางทีไม่ได้เตรียมนะฮะเพราะว่ามาแบบฉุกละหุกนะครับมาแบบแรงมากลูกเห็บกระหน่ำด้วยนะครับ